มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อยกลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในรอบ Challenge Alpha ครับถึงเวลาของอัลฟาที่จะลงมาโชว์เป็นคนแรกเขาคนนี้ครับเคยลงมาท้าชิงตำแหน่งแล้วถึง2 ครั้งเขาก็ยังสามารถรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้เชิญกันเลยครับกับ Alpha A08 ฟลุกบนอารีนาครับผมรู้สึกว่าแบบพี่ฟุกจุดเด่นจริงๆคนอาจจะมองว่าเป็นการร้องการเต้นแต่สำหรับผมมันคือการสื่อสารสำหรับผมพี่ฟุกเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆเลยฟลุกวันนี้ก็มาอีก1 ลุคที่น่าสนใจเลยทีเดียวความรู้สึกเป็นไงฮะตอนนี้พร้อมที่จะโชว์แล้วครับพร้อมที่จะโชว์นะเต็ม100มั่นใจขนาดไหนครับ150เลยวันนี้จะโชว์เพลงอะไรครับลาก่อนครับลาก่อนพี่แตมพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับผมชอบมากครับเป็นเพลงที่เพราะมากนะครับไม่รู้ว่าน้องฟลุกจะตีความออกมายังไงนะครับตอนนี้เห็นคอสตูมน้องฟลุกแล้วก็ยังเดาไม่ออกแต่ว่าเป็นเพลงที่สวยงามมากน่าจะเหมาะกับน้องฟลุกในการร้องและการเต้นครับคาดหวังนะใช่ทำได้อยู่แล้วจัดไปเพราะว่าถูกท้าชิงไปแล้ว2 ครั้งด้วยกันนี่คือครั้งที่3ทำให้ทุกคนได้เห็นว่ายังไงฟลุกก็จะไม่ลุกถึงเวลาแล้วครับกับโชว์เพื่อรักษาตำแหน่งอัลฟาของ A08 ฟลุกกับเพลงลาก่อนเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างติดหูทุกคนอะแล้วท่อนเนื้อเพลงเนี้ยถ้าไปดูในท่อนเดิมเวิร์ด1เวิร์ด2เหมือนกันก็เลยลองแต่งเนื้อเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาคุณครูดีไซน์ออกมาโชว์นี้เป็นโชว์ที่ค่อนข้างจะเป็นฟลุกในอีกคัลเลอร์หนึ่งมันจะเป็นความเศร้าที่แตกต่างออกไปแล้วก็ฝากทุกคนช่วยดูแล้วก็ช่วยฟังผมด้วยนะครับขอบคุณครับเธอช่างแสนวิเศษเธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยนดังวันแรกเจอใจที่เคยมีให้เธอเป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไปแต่คงต้องลาเธอคนนี้ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในคงหวังดีโบกมือให้กันอีกทีลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดีแต่เธอยังแสนวิเศษเธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่เธอมาหา I always give my heart nothing's gonna change my love for you but it's time to say
ดีโบกมือให้กันอีกทีขอบคุณในทุกๆอย่างทุกความหวังดีที่มีให้กันไม่เคยลืมเลย ลาก่อนจากฟลุ๊กครับ ฟุกเล่นถึงมากมันเหมือนตุ๊กตาจริงๆอะทามชอบมาก ผมรู้สึกแบบอิ่มเอิบในใจอ่ะ มันเหมือนเวลาเราอ่านนิทานจบอ่ะ แล้วเราก็ปิดหนังสือแล้วแบบเราเสียใจที่มันจบ แต่แบบเราดีใจที่ได้อ่านอ่ะ มันเป็นโชว์ที่ผสมความสุขกับความเศร้า มันรู้สึกอิมแพกมาก มาตรฐานของฟลุ๊กก็ยังคงสูงอยู่มากๆ พี่เตว่าไง อย่างแรกเลยคือน้องร้องดีมากๆครับ เหมือนทั้งโชว์ดูเป็นโชว์ที่ต้องใช้แบบอินเนอร์เยอะมาก ซึ่งน้องแบบทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกตั้งแต่แรกอะคือทำให้เราแบบเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วตอนจบก็ทำให้เราอย่างเงี้ยได้อะนึกออกไหมย้ำก่อนจบก็คือตบมือแล้วอะหันไปคุยกับพี่เฟยบ่อยมากว่าอินเนอร์น้องสายตาน้องเวลามองกล้อง ส่งมามากๆ ใช่ดีมากๆ รู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้าไปอยู่ในร้านขายของเก่าร้านหนึ่งอะครับตั้งแต่ดนตรีมันขึ้นเมโลดี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวน้องที่เพอร์ฟอร์มอย่างหนึ่งที่ชื่นชมน้องมากเลยก็คือการร้องเพลงครับก็คือน้องสุดยอดมากจริงๆ เสียงดีมาก ผมชอบตอนที่น้องเขาหลุดออกมาจากตุ๊กตาไคลาน มันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น แล้วทำให้เราแบบคล้อยตามไปเรื่อย ๆ ขอบคุณมากครับ นี่ตัวแทนคนดูชื่นชอบมากๆ ฟังจากฝั่งกรรมการกันบ้างดีกว่านะว่าจะชื่นชอบมากน้อยขนาดไหน ผมชอบมากเลยนะครับ ผม ชอบ เห็นสีหน้าพี่อยู่เหมือนกัน ชอบไอเดียโชว์ด้วย รู้สึกว่าออกแบบมาได้เหมาะกับฟลุกมาก เวลาที่เราเล่าเรื่องความเศร้าอ่ะมันก็จะเป็นเศร้าไปเลยแล้วเรื่องความสุขมันก็จะสุขไปเลย แต่ผมรู้สึกว่าโชว์เนี้ยมันซ้อนเข้าไปอีก คือมันเป็นการลาจากที่มันมีความสุขนะ แต่มันก็เสียใจนะที่ต้องลาจากกัน โดยรวมเพอร์ฟอร์แมนซ์ของฟลุกก็ยังเป็นฟลุกอ่ะมันดีแล้วก็รู้สึกว่ามันนี้เข้าไปอีกขั้นหนึ่งผมชอบมากๆคือช่วงที่เปลี่ยนคีย์โดยที่แบบดนตรีมันยังไม่มา มันเปลี่ยนคีย์ด้วยเสียงน้องร้องของน้องเองอ่ะสกิลนี้มันต้องหูเทพพอสมควรเขาเก่งแล้วก็ละเมียดแล้วก็ทำให้เราเพลิดเพลินได้ก็ชอบครับ ขอบคุณพี่ตาครับ ๆ ผมรู้สึกว่าฟลุกเลือกอาวุธมาแข่งวันนี้ได้ตรงสายของฟลุกมาก พี่ว่าฟลุกร้องเพลงนี้ได้ดีมากเลยนะ มันเศร้าแต่มันปนความอุ่นๆตลอดเวลาเลย พี่ว่าโชว์นี้มันลึกลงมาอีกขั้นละ เพราะว่ามันการจัดดินไดนามิกของฟลุกตั้งแต่ฮุกแรกเนี่ย3ฮุกเนี่ยมันกราฟของการร้องมันเป็นอย่างนี้หมดเลย การแอดลิบการอิมพรไวส์ต่างๆมันก็จะบิดไปเรื่อยๆ บางทีเรารู้สึกว่าการพอมาฟาดฟันบนเวทีอัลฟาเฮ้ยมันต้องมีระเบิดมันต้องมีเต้นแข็งแรงมันต้องปะโบะแดนเซอร์เยอะหรือเปล่าจริงๆแล้วมันแค่นี้เองอะวันนี้ฟลุกเอาตรงนี้มาแข่งอย่างเดียวเลยกับสกิลการร้องเพลงของฟลุกครับเก่งมากครับ ขอบคุณครับพี่โต ก็คือข้อดีอะค่ะก็คือเรื่องร้องแหละเนาะเรื่องร้องที่พี่จะชมว่าร้องดีมากๆเลย อันนี้ขอชื่นชมเลยค่ะ แล้วก็โชว์เนี้ยพี่ชอบตรงที่ว่าพอยิ่งเขาไม่เศร้าอะเรายิ่งเศร้าแทน คือความรู้สึกของเพลงเนี่ยมันคือการบอกลานี่แหละ แต่มันบอกลาแบบทั้งที่ยังรักบอกลาทั้งที่ยังรู้สึกดีด้วยดวงตาที่ไม่เศร้า แต่จริงๆแล้วข้างในก็คงรู้สึกอะแต่พอมันร้องออกมาปุ๊บอ้าวเราเศร้าเฉยเลย แต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมด้วยโชว์มันเป็นแบบตุ๊กตาเนาะเมื่อไหร่ที่เราหลุดออกมาเป็นมนุษย์อะถ้าฟุกแบบใส่ได้เต็มกว่านี้อีกอะจังหวะมือเห็นว่าขาขยับได้ ทุกอย่างขยับได้แล้วนี่คือคำพูดที่เราจะสื่อสารแล้วถ้าเกิดใส่เพิ่มได้อีกเนี่ยจะดีมากมันคือเรื่องอารมณ์เท่านั้นแหละมันอยู่ที่การตีโจทย์ของเราด้วยค่ะว่าเราจะตีโจทย์แบบไหน แต่ว่าถ้าภาพรวมเนี่ยที่พี่เห็นคือถึงหนูไม่เศร้าพี่ก็เศร้าแทน เพราะดวงตารอยยิ้มมันไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่มีความสุขแบบเต็ม100%แต่มันเป็นสุขปนทุกข์ค่ะ ขอบคุณครับพี่สานีครับพี่แกงส้มครับ ชมเรื่องการเต้นก่อนละกันพี่รู้สึกว่าคือปกติเราจะได้เห็นโชว์ฟลุกที่แบบมันก็จะเต้นหลายๆไปเรื่อยแต่วันนี้มันค่อนข้างจะพิเศษหนึ่งก็คือมันต้องใช้การเต้นที่เป็นแบบว่าเป็นหุ่นยนต์เนาะแล้วก็รวมไปถึงการล็อกที่มันแบบคมแล้วฟลุกทำได้คมจริงๆรวมไปถึงการสื่อสารผ่านการเต้นฟลุกก็พิสูจน์ในโชว์นี้แล้วว่าเฮ้ยฟลุกทำได้ว่ะมันไม่ใช่แค่แบบฟลุกแค่เต้นดีอย่างเดียวแต่ฟลุกสื่อสารผ่านการเต้นได้ด้วยอันนี้พี่ขอชมสิ่งที่พี่รู้สึกว่าฟลุกสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกสำหรับการทำโชว์นี้ฟลุกอาจจะต้องตีความในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นมันอาจจะต้องผสมเรื่องของ acting เข้ามามากขึ้นแล้วรายละเอียดที่ฟลุกมองเห็นน่ะไม่ใช่แค่โคโรกราฟอย่างเดียวละถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ยพี่ว่าโชว์นี้มันจะดูดเราไปได้อีกหนึ่งขั้นเลยอะแต่ก็ยังทำได้มาตรฐานที่ดีมากๆอีก2คนที่เหลือเนี่ยบอกเลยนะว่าลำบากละถ้าเจอขนาดนี้วันนี้ฟลุกเก่งมากครับ ฟุกร้องดีมากอยู่แล้วแล้วก็โชว์ให้
พวกพี่ได้เห็นมากขึ้นในทุกๆวีกันนะครับว่าเราเป็นคนร้องเพลงดีจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของเต้นวันนี้ฟุกก็แสดงให้เราเห็นในความสามารถของฟุกพี่อาจจะพูดแค่เรื่องว่าในมุมของพี่แดนนะถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยฟุกสามารถแบบว่าฝึกการใช้สายตาให้มันมีคำพูดได้มากกว่านี้นอกจากเป็นแค่ความรู้สึกเดียวเช่นฉันเศร้าอะครับถ้าทำได้นะการร้องของฟุกที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันดีมากแล้วอะต่อไปฟุกแทบไม่ต้องใช้มือในการเล่าเรื่องเลยถ้าเกิดฟุกสามารถเล่าเรื่องผ่านสายตาได้ครับแต่เมื่อกี้พี่แค่เห็นความรู้สึกเดียวตอนเต้นอยู่แล้วก็ฉันเศร้าจะจากลาถ้ามันมากกว่านั้นตอนยกมือขึ้นมาตอนมองให้มันมีความรู้สึกมากกว่านั้นอึดอัดมากๆอยากจะพูดเพราะมันพูดไม่ได้นี่มันเป็นหุ่นอะถูกป่ะครับมันพี่อยากได้รับรู้ความรู้สึกอึดอัดมากกว่านั้น เพื่อให้เวลามันหลุดมาเป็นคนอะปั้งแล้วมายืนปึ้งแล้วมันช็อกแล้วก็มายืนเฮ้ยฉันมีโอกาสได้พูดแล้วเว้ยลองดูนะค่อยๆตีความอันนี้มันละเอียดอ่อนมากๆเราสามารถเก็บไปใช้เพื่อให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นได้นะครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆขอบคุณกรรมการครับ สบายใจฮะ รู้สึกโล่งดี แล้วก็ได้ทำที่ตั้งใจซ้อมมาอย่างเต็มที่ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ติดค้างอะไร รอดูโชว์ของเพื่อนอีก2 คนมันจะต้องปังอลังมาก ตอนดูโชว์พี่ฟุกจบผมแบบน้ำตาคลอเลยนะผมรู้สึกว่าแบบคือเพลงมันเป็นเพลงเศร้าแหละแต่แบบมันดูมีความสุขนะมันดูแบบมันรู้สึกดีอะแต่มันกลายเป็นเรามากกว่าที่เรารู้สึกเศร้ามันคือผลงานศิลปะมากๆพี่ฟุกสื่อสารการเป็นแบบตุ๊กตาไขลานนี่แบบดีมากพี่เขาไม่เคยพร่องอะและยิ่งการร้องของพี่เขาก็ไม่เคยพร่องเลยด้วยค่อนข้างที่จะแอบกลัวกับโชว์ของพี่ฟุกเหมือนกันครับถึงเวลาที่ Best Beta ตุยจะขึ้นมาโชว์เพื่อแย่งชิงตำแหน่งอัลฟาผมชอบเลยช่วงหน้าห้ามพลาด